วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับ Never Let Me Go นะฮะ EP ที่2นะครับผมก็เรื่องราวของคุณหนึ่งเดียวนะครับผมกับปาล์มนะครับผมที่ต้องโคจรมาเจอกันนะครับผม EP ก่อนเนี่ยเขาเล่าเรื่องของชีวิตของหนึ่งเดียวนะฮะที่สูญเสียคุณพ่อไปเนาะแล้วเขาก็ต้องเหมือนกับว่าดูแลอาณาจักรธุรกิจของเขากับแม่เขา2คนนะครับผมทีนี้ก็มีเรื่องของการสืบต่อทายาทการรักษาสมบัติกันนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแบบคุ้มครองความปลอดภัยของคุณหนึ่งเดียวนะครับผมทำให้เขาได้มาเจอกับปาล์มนะครับผมเป็นลูกนะครับของคนในบ้านคนงานในบ้านนะครับผมที่ถูกคัดสรรขึ้นมาเพื่อจะดูแลและปกป้องคนหนึ่งเดียวนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่านะครับเมื่อ2คนมาเจอกันแล้ววิถีชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปยังไงนะครับผมเรื่องราวเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมระหว่างคุณหนึ่งเดียวกับปาล์มนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอบคุณทาง GMTV ก่อนนะฮะที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะถ้าใครชื่นชอบเรื่องนี้นะครับผมสามารถติดตามได้นะครับผมทุกๆคืนวันอังคารนะครับเวลา 20:30 นะครับฉายทาง GMM25 นะครับผมแล้วก็ย้อนหลังพร้อมกันนะครับทาง YouTube Channel นะครับของ GMTV ทั่วโลกนะครับพร้อมกันเลยนะครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมกับซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียว EP ที่2นะครับผมไปเลยดิฉันธัญญาเกียรติกูลเมธีจะขึ้นมารับตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของทุกบริษัทในเครือ แทนคุณพิภพเองค่ะ พี่มาตัวเปล่าพี่จะเอาทุกอย่างไปแบบนี้ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หน้าที่ของมึงก็คือการดูแลคุณหนึ่งเดียวห้ามไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเป็นอันขาด กูไม่ได้อยากได้บอดี้การ์ดกูอยากได้เพื่อน มึงเป็นเพื่อนกูได้ปะ ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณหนู ผมก็จะเป็นเพื่อนให้คุณหนูครับ บ้านมีความเป็นเครือข่ายเก่า ทำไรอะป้านิดน่ากินจังเลย เขาเรียกเอกเบเนดิกรู้จักไหม เฮ้ยไม่รู้จักครับป้า ผมรู้จักแต่ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ตุ๋นอะอะไรดิบๆนี่ ผมไม่เคยได้ยินเลยอะป้า ก็อาหารเช้าของพวกคนรวยเขานั่นแหละ นี่ก็ทำไปเสิร์ฟตั้งหลายอย่างแล้วนะ อาหารเช้าอะกินแค่อย่างเดียวก็ได้มั้ง จะทำไปทำไมเยอะแยะอะป้า ก็ทำให้เขาเลือกนั่นแหละ คนรวยอะแค่อาหารเช้าก็มีให้เลือกตั้งเยอะแยะ อย่างผมนะ กินแค่ข้าวไข่เจียวฟองเดียวก็อิ่มละ เฮ้ยไม่เอา อย่ามายุ่งกับครัวป้า เดี๋ยวจับนู่นจับนี่พังหมดอ่ะเอางี้ เอ็งเอาอาหารเช้าเนี่ยไปเสิร์ฟให้คุณหนูเขาหน่อย แล้วเดี๋ยวยังไงอะแวะมากินข้าวเช้ากับป้าในครัวก่อนไปโรงเรียนนะ เอายังไม่ไปอีก ไป ๆเขาให้เป็นเพื่อนสุดท้ายก็ต้องเป็นคุณหนูอยู่ดีก็คือกินเหมือนเบรคฟาสต์ตอนเช้าตามโรงแรมนะฮะมีให้เลือกแยะไปหมดเลยไม่กินก็ทิ้งคือฤหาสน์น่ากลัวอยู่นะมีความเก่า ทำไมวันนี้มาเสิร์ฟอาหารเองอะงานเยอะนะมึงอะ พอดีป้านิดยังทำอาหารไม่เสร็จอะครับ ก็เลยให้ผมมาช่วยเสิร์ฟก่อน กลัวคุณหนูจะหิว แล้วปานิดจะทำอาหารเพิ่มทำไมอะมึงดูบนโต๊ะสิ ของเยอะแยะไปหมด แล้วกูกินคนเดียวนะ แม่ก็ไม่อยู่ เนี่ย พอกูกินหมดก็เป็นฟู้ดเวสต์อีก ดีมากดีงามมากลูกที่พูดเรื่อง อ๋อ นี้ แล้วมึงกินอะไรยัง เดี๋ยวป้านิดทำข้าวไข่เจียวให้ผมกินครับ เอ้า แล้วจะทำเพิ่มทำไมอะมึงมานั่งกินกับกูมา ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เดี๋ยวผมไปกินในครัวก็ได้ ทำไม ไม่อยากกินเป็นเพื่อนกูเหรอนายบอกว่าจะทำตามที่กูสั่งไง เป็นเพื่อนต้องกินด้วยกัน นั่งลง กินเป็นเพื่อนกู กินสิ เดี๋ยวไปโรงเรียนสายหรอก อยากตักกินอะไรกินเลย ถ้ามึงไม่กินเองกูป้อนนะ มีงี้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรครับ ผมทานเองได้ครับ
องดู ครับ ไม่เห็นจะยากอะไรเลย กินข้าวไม่ยอมกินสักที ปาล์มทำไมนั่งกินอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปกินในครัว คือ ไม่เป็นไรหรอกครับลุงนนท์อย่าไปว่าเขาเลย ผมเป็นคนบอกให้เขามากินกับผมเอง ผมว่ามันดูไม่เหมาะนะครับคุณหนึ่ง ให้ปาล์มไปกินในครัวกับผมกับป้านิดนั่นแหละครับดีแล้ว เอาแล้วนี่ไม่รีบไปโรงเรียนเหรอ รถเมล์มันมาช้าไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวรถติดนะ ครับ เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะครับคุณหนึ่ง แต่เขาพูดกับพ่อก็ถูกนะเพราะคนใช้ในบ้านจะมองไม่ดีไง รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ได้ รู้ครับพ่อ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เขาก็เป็นคนชวนนะ เขาชวนมึงก็ต้องรู้จักปฏิเสธเป็นสิวะ อย่าให้กูเห็นอีกนะ ไปโรงเรียนได้ละ ครับ ทำไมไม่ให้ปาล์มไปกับเราล่ะ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสายหรอก อีกอย่างที่ในรถก็ว่างไม่ต้องไปเบียดรถเมล์ อย่าดีกว่าครับคุณหนึ่ง แค่คุณธัญญาฝากให้ปาล์มมาเรียนห้องเดียวกันกับคุณหนึ่งเนี่ย แค่นี้ผมก็ซาบซึ้งใจมากแล้วครับ ไม่อยากจะรบกวนอะไรอีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งไอ้ปาล์มมันอยากพึ่งตัวเองนะครับ มันขอไปรถเมย์เอง คุณหนึ่งไม่ต้องห่วงมันหรอกนะครับ มันเอาตัวรอดได้ ขึ้นรถเลยครับ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ครับ เผิงอยู่ 我知道他和我一样痛苦，所以我想和他做朋友。谢谢 很好เยี่ยมมากครับ เมื่อกี้เพื่อนเรานะครับ แต่งประโยคคำว่าเผิงโยนะครับเผิงโย什么意思แปลว่าอะไรครับเผิงโยเชิญครับสิง แปลว่าเพื่อนครับ เผิงโยตัวนี้แปลว่าเพื่อนนะครับเก่งมากครับเผินเห่าเดี๋ยวเรามาต่อกันประโยคต่อมานะครับที่มาใหม่ครับ เชิญครับใช่ ยังไม่เคยเรียนเลย จะไปต่ออยู่ยังไงนะ ตูตี้ปาจื้อ ผมไม่เข้าใจที่อาจารย์พูดอะครับ เราเคยมีพื้นภาษาจีนหรือว่าเรียนภาษาจีนมาก่อนหรือเปล่าครับ ไม่เคยเลยครับ ต้องมาเรียนคลาสนี้ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนหน่อยเนาะนะครับ เพื่อนเขายังตามไปไม่ค่อยทันเลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราทวนคำศัพท์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ你跟我读一遍吧朋友朋友大声一点เสียงดังขึ้นหน่อยครับ朋友朋友อาจารย์ฝากเอามาให้อะจะเริ่มฝึกภาษาจีนเนี่ย ต้องจำคำศัพท์ก่อน ชื่อชอปเปอร์ ชื่อปาล์ม กูพูดกูมึงกับมึงได้ปะ ตามสบายเว้ย กูถามหน่อยดิ ก่อนมึงย้ายมา มึงอยู่ไหนอะ กูก็อยู่ชลบุรีอะ ชลบุรีเลยเหรอ แล้วมึงอยู่ที่นู่นมึงทำอะไรอะ ปกติกูก็ทำประมงจับปลาอะไรเงี้ย จับปลาเลยเหรอ เออ โคตรเท่เลยเอาเป็นว่าถ้ามึงอยากถามอะไรกูหรือว่า มึงไม่เข้าใจอะมึงถามกูได้ตลอดเลยนะ ขอบใจเว้ย กระเป๋าขาดเหรอ อ
อยู่เฉยๆไม่ต้องมา อย่าให้รู้ว่าเป็นลูกน้องเป็นคนติดตาม อีกแล้วเหรอวะ ใครแม่งทำแบบนี้กับมึงวะ รอบที่แล้วก็เอาหนังสือมึงไปซ่อน รอบนี้กรีดกระเป๋ามึง มันเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะเว้ย มึงแน่ใจใช่ปะว่ามึงไม่ได้ทำอะไรให้ใครเขาเกลียดอะ เสียมมากสายตา เฮ้ยมึงไปไหนอะกระเป๋ามึงขาดอะมึงไม่ทิ้งเหรอ ไม่อ่ะ กูจะเอาไปตรวจลายนิ้วมือ จะได้รู้ว่าใครท มึงเอาจริงดิ เฮ้ย นี่เขาโดนแบบนี้เป็นประจำเลยเหรอวะ ำก็มีเรื่อยๆเป็นเรื่องปกติอะแต่ก่อนคนมันยังไม่เล่นมันเท่าไหร่ แต่พอพ่อมันตายทุกอย่างก็หนักขึ้น กูก็คนก็คงหมั่นไส้มันน่ะ ำเฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย กูช่วยเก็บมา ไม่ต้องอ่ะ กูทุ่มซ่ามเอง กูทำเอง แล้วมึงจะไปเสียงเดียวเลยให้คนอื่นเขาช่วยบ้างเนี่ยทำไม่ตายหรอก น้องเป็นสุดหล่อ ขอบใจ นี่มึงมีน้ำใจอย่างกับจะหาเสียงอีกสมัยเลย จริงๆแล้วอ่ะ มึงเก็บความห่วงใยประชาชนไว้กับตัวเองก็ได้นะ ปีหน้าก็ขึ้นมหาลัยแล้ว ปีหน้ามันก็เรื่องของปีหน้าดิ แต่ตอนเนี้ยกูเป็นนักเรียนนะ กูต้องดูแลนักเรียนทุกคนปะวะ แล้วนี่มึงโดนแกล้งอีกปะเนี่ย ใครมันกล้าทำมึงวะ โดนกรีดกระเป๋าอ่ะ ช่างแม่งเถอะ ปีหน้าก็ไม่อยู่แล้ว โรงเรียนไม่ใช่เซฟโซน ไม่ต้องทนก็ได้นะเว้ย มึงจะแบกไว้ทำไมอ่ะ หาทางปลดปล่อยมันบ้าง แล้วนี่เพื่อนสนิทตรงนี้บ้างมั้ยเนี่ย ไม่มีอ่ะ กูอยู่คนเดียวได้สบายใจกว่า สนใจให้กูเป็นเพื่อนสนิทมึงปะล่ะ เป็นให้ได้นะ นี่อีกสักนิดจะเป็น จะ เรื่อง มี แฟน เวลา ผม ตั้ง กับ ห นั นึ่ ก ง เรียน ปี นะ ยังพอมีเวลารู้จักกันนะ จากเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวเป็นแฟนผมแต่เป็นนักเรียนจ้ะ นี่มึงต้องการอะไร มึงอยากได้อะไรมึงก็บอกมา อยากให้คุยกับผอ.หรือของงบเพิ่มเนี่ย มึงพูดมาเลยนี่มึงเห็นกูเป็นคนยังไงวะ ก็ถ้ามึงไม่อยากเป็นเพื่อนกูอ่ะ มึงก็บอกกูดีๆก็ได้ ไม่ต้องมองว่ากูมาช่วยมึงเพื่อหาผลประโยชน์หรอกคือว่าแบบนี้มันโคตรแย่เลยเว้ย เฮ้ย กูขอโทษ กูแค่ไม่ชินเวลามีคนมาทำดีด้วย ไม่เป็นไร กูเข้าใจ มันก็น่าจะมีคนเข้าหามึงแบบนั้นเยอะแหละ ใช่ปะ กูว่าจะชวนมึงไปเล่นเปียโนอะให้กับสมาคมเต้นรำสนใจปะพอดีว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังหามือเปียโนอยู่ แล้วก็พวกกูก็ไปแจมบ่อยด้วยอะก็เลยว่าจะมาชวน สนใจปะจะดีเหรอ คือกูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ กูกลัวอายเขาอะโอ้โห มึงเก่งดิ กูจำได้ตอนวันคริสต์มาสมึงไม่โคตรเก่งเลย นี่มึงไปดูด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าไม่มีใครสนใจ มีดิงั้นเก็บไปคิดแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวกูส่งรายละเอียดให้ ไปก่อนนะเจอกัน มันไม่คุ้นชินเนาะใครจะมาทำดีด้วย ส่วนคนนี้ก็แอบชอบเขาใช่ไหมล่ะไปแอบชอบเขาใช่ไหมล่ะ 朋友，朋友，朋友，朋友
คำนี้อ่านว่าเผิงโย คุณโน้ต ไหนพูดอีกทีสิเผิงโย ฉันบอกแล้วไอ้คฤหาสน์นี้มันน่ากลัวมันดูหลอนๆนิดนึง เผิงโย โย ไม่ใช่โย เผิงโย เสียงสามภาษาจีนที่ผมไม่เอกภาษาไทยเผิงโย เผิงโย จำความรู้สึกนี้ไว้นะ ชอบอ่ะ เผิงโย เผิงโย จำได้ใช่ไหม มันช่วยเหรอ จำได้หรือเปล่า เผิงโยเผิงโย จำได้ครับ ผมว่าจะไปจำให้แบบทำเสียงคล้ายๆกันใช่ไหมเผิงโยเผิงโย ไหนลองสิ เผิงโย เอามือจับคอตัวเองสิ เผิงโย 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 หนึ่งเดียว หนึ่ง เรียกว่าหนึ่งเดียวสิ ไม่ได้ครับคุณหนู คุณหนูเป็นเจ้านายผมนะครับ แล้วพ่อคุณหนูอ่ะ ก็มีบุญคุณกับครอบครัวผมด้วย ผมควรจะให้เกียรติคุณหนูนะครับ ก็นั่นเป็นเรื่องของพ่อมึงกับพ่อกู ไม่ใช่เรื่องของเรา มึงบอกว่าจะเป็นเพื่อนกูอะชื่อกูมึงยังไม่เรียกเลย ก็อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ ผมเป็นเพื่อนให้คุณหนูได้ครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ที่เนี่ย ผมก็เป็นคนใช้เหมือนเดิมไงครับ มึงรู้ไหมว่าเผิงโยแปลว่าอะไร รู้ครับ เพิงโยแปลว่าเพื่อน แล้วมึงเข้าใจคำว่าเพื่อนไหมเพื่อนอะมันไม่ต้องมีสถานที่ ไม่ต้องมีเวลา ไม่ต้องมีสถานะ มึงอยู่ไหนมึงก็เป็นเพื่อนกูได้ มึงชอบให้กูออกคำสั่งใช่ไหมได้ เพื่อนกับเจ้านาย งั้นต่อไปนี้ มันเป็นลำบาก กู นะ สั่งให้มึงห้ามเรียกกูว่าคุณหนูเด็ดขาด มึงจะเรียกกูว่าหนึ่งเดียว หรือมึงจะกูมึงเนี่ยกูไม่ถือเลย แต่มึงห้ามเรียกกูว่าคุณหนู เข้าใจไหม ถ้าเกิดจะให้พูดกูมึงกับคุณหนูเลยอ่ะ ผมคงทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าเกิดพ่อผมมาได้ยินอ่ะ พ่อผมเอาตายแน่ มึงก็ไม่ต้องกูมึงก็ได้ แค่อย่าทางการมาก นี่คือคำสั่งเข้าใจไหม อันนี้นี่คือสั่งในฐานะเพื่อน หรือว่าเจ้านายนะครับ มึงควรตีนเหรอ ก็ถูกอ่ะ เปล่าครับ แต่ยังไงถ้าจะไม่ให้เรียกคุณหนูอ่ะ ผมก็ทำได้ แต่ว่าผมขอเรียกคุณหนึ่งแทนละกัน คุณหนึ่งก็น่ารักดี ผม นะ ถนัดแบบนี้มากกว่า สะดวกแบบนี้ ขี้เกียจเถียงมึงละมึงมาหาว่ากูดื้อเนี่ย มึงแม่งดื้อชิบหายเลย ไหน มีคำศัพท์อะไรอีก มา จะ ได้ สั่ง ได้ยัง ก็บอกเป็นเพื่อนกันจะไปสั่งเขาได้ยังไงนะ ไม่ได้ เพื่อนกันจะสั่งได้เหรอก็สั่งกับเป็นเจ้านายลูกน้องสิ ว่ายน้ำไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยนะมึงอะเกิดเข้าหลังมึงลงมาแอบว่ายอีกเนี่ย ถ้ากูยิงมึงตายอะ อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพาให้เราต้องห่างกัน กิฟฟรีนไฮยาเผยผิวดูโกลว์ใสในแบบคุณที่ดีกว่าเดิม คุณสุภกิจครับ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกงบ่อนนะครับ อย่าทำอะไรผมเลย นี่ขนาดมึงไม่ตั้งใจนะมึงยังโกงกูไปได้เป็นแสนเลยแล้วมึงตั้งใจขึ้นมากูไม่หมดตัวเลยเหรอ ผมจะรีบหาเงินมาคืนให้ครับ ผมเอาเงินให้ลูกให้เมียหมดแล้ว ลูกผมป่วย ต้องใช้เงินหาหมอ มึงไม่ต้องมาเล่นบทพ่อรักลูกกับกูนะมึงไม่ได้รักลูกมึงหรอก เพราะถ้ามึงรักลูกมึงอ่ะมึงจะไม่ซ่อนไพ่ไม่โกงบ่อนกูใช่ไหม ผมขอโทษครับ อย่าทำอะไรผมเลย เพ ครับ ราะมึงรู้ว่าใครที่กล้ากับกูอ่ะกูไม่เงาจริงทุกคน ผมขอโทษครับ อย่าทำอะไรผมเลยครับ เฮ้ย อย่าทำอะไรผมเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ถ้ามึงยังไม่มีตังค์มาจ่ายคืนกูกูจะตัดนิ้วมึงไปเรื่อยๆนิ้วมือมึงหมดกูก็เอานิ้วตีนมึงต่อ ผมขอโท จาก ษค การ รับ มันไม่โหดไปหน่อยเหรอพ่อ
มึงจะทำงานอย่างนี้ได้ มึงต้องมีวิธีจัดการให้พวกแม่งมันกลัวมึง ไม่งั้นมันก็กลับมาเล่นงานมึงอันนี้มึงดูดิ แทนที่กูจะได้ไปคุมกิจการโรงแรมหรูๆริมทะเล เสือกต้องมาคุมงานบ่อน เจอไอ้พวกสวะพวกเนี้ยแม่งอีนางธัญญาคนเดียวอยากจะเก็บสมบัติไว้ให้ลูกมัน แล้วมันเอาอะไรมาคิดว่าไอ้หนึ่งเดียวมันจะขึ้นมาเป็นผู้นำเกียรติตระกูลเมธีได้ฮะกูไม่เห็นมันแม่งจะมีคุณสมบัติอะไรเลยวันๆเอาแต่เล่นเปียโน ถ้ามันจะมีใครที่ควรจะเป็นหัวหน้าตระกูลนี้นะเว้ย ก็คือกูหรือไม่ก็มึงช็อปเปอร์ แต่ผมไม่ได้อยากได้นี่ครับ ผมภูมิใจที่จะสร้างด้วยตัวเองมากกว่า กูเข้าใจนะ กูเข้าใจไอ้ความอยากจะพิสูจน์ตัวเองของวัยรุ่นอย่างมึงเนี่ย กูเคยผ่านมาหมดแล้วเว้ย แต่มันไม่ง่าย มึงรู้ไหมทั้งชีวิตกูพยายามมาเท่าไหร่ แม่งพอเป็นลูกคนเล็กเนี่ยทำอะไรก็แม่งโดนเปรียบเทียบกับพ่อไอ้หนึ่งเดียวมันตลอดอะซึ่งใครๆก็มองว่าเก่งกว่า เป็นหน้าเป็นตาของตระกูล แล้วกูอะ กูก็ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวที่ไม่ได้เรื่อง ชีวิตมันต้องแข่งขันตลอดเว้ยช็อปเปอร์ งั้นก็โชคดีสิครับ ที่ผมไม่มีพี่น้องอะผมเลยไม่ต้องแข่งกับใคร มึงต้องแข่งกับหนึ่งเดียวไง แล้วจะไปแข่งกับเขาทำไมอ่ะพ่อ ผมไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับเขาเนี่ยครับ แล้วเราก็ไม่มีทางที่จะได้สมบัติของเขาด้วย หมดจากป้าธัญญาไอ้หนึ่งก็เตรียมรับงานต่อแล้ว เพราะถ้าไม่มีสองคนนั้นนะ พ่อหมายความว่าไง ไม่ได้หมายความว่าอะไรทั้งนั้น กูแค่อยากให้มึงรู้ว่าทุกอย่างที่กูทำตอนเนี้ยก็เพื่ออนาคตมึงด้วย มึงเข้าใจไหม กูกับมึงคือทีมเดียวกัน ถ้ากูมีอะไรให้ช่วยอะมึงก็ต้องช่วยกู มีธุระต้องคุยแล้ว มึงออกไปก่อน ค้างสายตาคนที่แบบมันมองเห็นพี่นัทเป็นพ่อไม่ได้ มันเป็นพี่ชาย ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมจ๊ะ เรียบร้อยดีครับคุณธัญญา ปาล์มเป็นยังไงบ้างที่โรงเรียน ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่มีครับ แม่กลับมาเมื่อไหร่แม่ไม่เห็นบอกผมเลย นี่ แม่กลับมาจากไฟภูเก็ตดึกนะลูกหนึ่งเดียวน่าจะหลับไปแล้ว ตั้งแต่ป้าเสียเนี่ย แม่ก็ไม่มีเวลาให้หนึ่งเลยนะ โตแล้วยังต้องการเวลาอะไรจากแม่อีกฮะทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนติดบ้านี่คิดถึงแม่ไหม คิดถึงครับ แม่ ปกติสระเราเนี่ย เปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ป่ะ ใช่จ้ะทำไมจ๊ะ คือช่วงนี้เนี่ยค่าพละที่โรงเรียนเขาเปลี่ยนมาเรียนว่ายน้ำช่วงนี้ก็เลยน่าจะได้ใช้สระบ่อยๆ ผมอยากจะหาครูมาช่วยสอนว่ายน้ำด้วยอ่ะ ได้สิหนึ่งเดียวก็จ้างครูมาสอนว่ายน้ำที่บ้านเลยนะ แล้วหนึ่งเรียนเนี่ยปาล์มก็ต้องเรียนด้วยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ ดีเลยงั้นก็เดี๋ยวจ้างครูมาสอนว่ายน้ำที่บ้าน ทั้งหนึ่งเดียวแล้วก็ปาล์มด้วย โอ้ผมว่าปาล์มเนี่ยไม่ต้องเรียนว่ายน้ำหรอกเขาโตมากับทะเลเขาเนี่ยแหละต้องสอนผม จริงด้วยงั้นก็ไม่ต้องจ้างครูมาสอนที่บ้านแล้วเนาะก็ให้ปาล์มเนี่ยแหละ สอนหนึ่งว่ายน้ำไปเลยได้ไหมปาล์ม ได้ครับคุณธัญญา สระว่ายน้ำเนี่ยนะก็ใช้ได้ตลอดเลย ทิ้งไว้ก็ไม่มีใครใช้ แล้วก็พวกคลาสเรียนยิงปืนต่อยมวยขี่ม้าเนี่ยก็เอาปาล์มไปเรียนเป็นเพื่อนหนึ่งด้วย ชานนท์ ครับ เดี๋ยวสมัครคลาสเรียนให้ปาล์มทุกอย่างเลยนะหนึ่งเดียวจะได้มีเพื่อนด้วย ได้ครับคุณธัญญา ฉลาดมากลูก ให้แม่สั่งจะได้ทุกอย่าง ชานนท์ไม่ฟังแม่ ขอบคุณครับ คิดถึงแม่ เหมือนเป็นเด็กแผนการร้ายอ่ะเด็กไร้กาจใครดื้อกว่าเธอแต่ดื้อกว่า เร็วๆเลยพูดจะมาสายอ่ะ ยืนเข้าแถวหน้ากระดานเลย
เดี๋ยวจะให้วิดพื้น20 ครั้ง เตรียมตัวเลย เร็วๆดิ พร้อมแล้วเริ่มเลย นับ 1 2 3 4 5 เฮ้ย เป็นไรปะวะ อะไร เพิ่ง5 ครั้งเองสำออยป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมทำแทนก็ได้ครับ พระเอกกับเราอ่ะ ได้ แต่ต้องทำเพิ่มเป็น2 เท่านะ ได้ครับ ทำเลย นับดังๆ 1 2 3 4 แต่คนหนึ่งเดินมาสายไม่เป็นไร 7 ไม่ได้ทำโทษเดินเข้าห้องได้เลย 10 11 นี่คือความไม่เท่าเทียมกันของระบบ ไม่ต้องเธอเข้าไปได้เลย เห็นไหม แต่ผมมาสายเหมือนคนอื่นนะ ไม่เป็นไร เธอเข้าไปเลย เดี๋ยวตรงเนี้ยจัดการเอง เพื่อนๆก็จะหมั่นไส้เข้าไปอีก ไปสิ อืม ไปเร็ว นี่แหละโรงเรียนนะจ๊ะโรงเรียนสอนให้คนเป็นคนดีรู้จักกฎระเบียบวินัยจ้ะตั้งแต่หน้าประตูจ้ะ เอ้าต่อดิ อยู่ทำไมเนี่ย ดัง เดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวก็ตามไปไม่ตามมาเลยสายเว้ยไม่สายหรอก เว้น เอ้าชอปเปอร์ มีอะไรเปล่า ไม่ได้มีอะไรอ่ะ ก็แค่ทักทายเพื่อนเก่า ตั้งแต่เป็นประธานนักเรียนเนี่ย เราก็ไม่ได้คุยกันเลยนะ สงสัยตำแหน่งใหญ่ลืมเพื่อนเก่ามั้ง มึงก็แซวไป ลืมอะไรล่ะ มึงเองหรือเปล่าที่ไม่คุยกับกูอะแล้วก็หายไปเลย เป็นไรปะเนี่ย ไม่ได้เป็นไร กูเห็นมึงอินกับดนตรีอ่ะ แล้วกูก็ไม่ได้อินด้วย ก็เลยไม่รู้จะคุยอะไร ลืมไป มึงสนใจแต่พวกอะไรนะ หุ้น บิตคอย อะไรพวกนี้ปะกูไม่รู้เรื่องหรอก มึงแม่งโคตรยากเลย กูว่ามึงก็ไม่ยากอะมึงก็น่าจะทำได้นะเว้ย มึงลองเล่นดนตรีปะล่ะ แมวอ่ะ ยาก เห็นปะล่ะ แล้วนี่มึงไปสนิทกับไอ้หนึ่งตั้งแต่เมื่อไหร่วะ กูเห็นมึงคุยกับมันน่ะ แล้วมึงเห็นได้ไงอ่ะ มึงแอบตามดูกูปะเนี่ย ก็ใช่นะ เปล่า กูเห็นมึงตรงทางเดินอ่ะ ใช่เปล่า จริง ก็นั่นแหละ กูเพิ่งได้คุยกับมัน กูรู้สึกว่า มันเป็นคนที่น่าสนใจดีนะลองดูดิทั้งโรงเรียนเนี้ยไม่แต่ชื่อพ่อมันเป็นคนบริจาคของใช่ปะแต่มันไม่เคยอวดไม่เคยเบ่งกับใครเลยนะเว้ยนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะกูบอกเลยว่าเผื่อตำแหน่งประธานนักเรียนกูเนี่ยโดนแย่งแน่นอนอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกูกับมันอ่ะ ชอบดนตรีเหมือนกัน ก็เลยคุยกันรู้เรื่องแล้วมึงถามทำไมวะ ๆ เปล่าอ่ะ กูก็แค่สงสัย ที่มึงไปตีสนิทกับมันน่ะเพราะต้องการอะไรจากมันหรือเปล่า ทำไมพูดแบบนั้นวะ กูจริงใจโดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนก็ได้นะเว้ย กูคงมาคิดแบบนี้แหละมั้ง กูกับมึงไม่สนิทกันอีกอะ พูดอะไรที่ขัดหูขัดตา ว่ายน้ำไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยนะมึงอ่ะ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรสักหน่อย กูเป็นคนขออนุญาตแม่ให้มึงได้ว่ายน้ำเกิดเข้าหลังมึงลงมาแอบว่ายอีกเนี่ย ถ้ากูยิงมึงตายอ่ะ ไม่รู้ด้วยนะ ขอบคุณครับคุณหนึ่ง แล้ว
คุณหนึ่งจะให้ผมสอนว่ายน้ำอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ต้องอ่ะ กูใช้เป็นข้ออ้างขออนุญาตแม่ เป็นไง ฉลาดไหม ครับ คุณหนึ่งฉลาดครับ แล้วว่ายน้ำดึกๆแบบเนี้ย ไม่หนาวเหรอ ไม่นะครับ อยู่โรงเรียนไม่อ้วนนะ อยู่บ้าน เพ ไม่ ราะ อ้ ว่า วน ตอนผมอยู่ชลบุรีอ่ะ ผมก็ว่ายน้ำทะเลดึกๆแบบนี้เป็นประจำ ว่ายน้ำทะเลตอนดึกๆ มันไม่น่ากลัวเหรอ ทั้งมืด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มันด้วย ความมืดอ่ะ ไม่น่ากลัวหรอกครับ ถ้าเรามีสติพร้อมจะสู้อ่ะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้น ขี้อวดเหมือนกันนะมึงอะ ถ้าอย่างนั้น ผมขอกลับห้องก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่ายน้ำต่อสิ กูอยากดูอะ แล้วคุณหนู จะอยากดูทำไมครับ คุณหนึ่งจะไม่ลงมาว่ายด้วยจริงๆหรอครับ ไม่ กูแค่อยากดูเฉยๆ เพื่อจะได้เรียนรู้อะไรจากมึง ฟีลลิ่งแบบว่าเหมือนแบบว่ายน้ำทะเลจริงๆอ่ะคือแบบห้ามว่ายทะเลเขาจะไม่ค่อยเอาหัวลงน้ำไงเอาคอเดือดน้ำตลอด กูจะมาสมัครเป็นอาสาเล่นเปียโนที่เนี่ยพอดีเพื่อนกูชวนมา มึงกลับไปก่อนก็ได้นะ เพื่อนคนไหนครับ ผมรู้จักหรือเปล่า ทำไม กูต้องบอกมึงทุกเรื่องเลยเหรอ กูก็มีเพื่อนของกูนะ งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปด้วยก็ได้ครับ เผื่อมีอะไรให้ผมช่วย แล้วมึงจะช่วยอะไร เรื่องดนตรีเป็นเรื่องสุนทรี มึงมีแต่กำลัง โอเค อันนี้นะคะต้องดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่มาสมัครเรียนเต้นรำเหรอคะ แต่ว่าที่นี่มีแต่คุณลุงคุณป้าผู้สูงอายุนะคะ อันนี้คือมาสมัครเองหรือว่าพาญาติผู้ใหญ่มาหรือเปล่า เปล่าครับ พอดีเพื่อนที่ชมรมชวนมาเล่นเปียโนที่เนี่ย เขาบอกว่าที่นี่ขาดคนอยู่ อ๋อ เพื่อนเบนใช่ไหม ใช่ครับ อุ้ยดีเลยเห็นเบนบอกว่าเล่นเปียโนเก่งมาก เรานึกว่าจะไม่มีคนมาสมัครซะแล้ว อันนี้มันเป็นงานอาสาไง คนเลยไม่ค่อยอยากทำกันอะแล้วยิ่งเจอแต่คุณลุงคุณป้าแก่ๆด้วย ไม่เป็นไรครับ ผมแค่อยากหาที่ฝึกเล่นเปียโนเฉย งั้นลองเลยไหมออดิชั่นเลยก็ได้นะ ๆ ได้ครับ เราชื่อแม็กกี้นะ แล้วนายอะชื่ออะไร เราหนึ่งเดียว หนึ่งเดียว โอเค แล้วเพื่อนที่มาด้วยกันนี่คือมาสมัครเปียโนเหมือนกันปะ เป็นคนนั่งดู เปล่าครับ มันแค่มาเป็นเพื่อนเฉยๆ มันเล่นดนตรีไม่เป็นหรอก เฮ้ยไม่เป็นไร เล่นดนตรีไม่เป็นไร มาเรียนเต้นกับเราก็ได้นะ เอาไหม เต้นเก่งกว่าจ้ะไปเรียนเต้นแทนจ้ะ เพื่อนนายนี่เก่งนะ แบบเนี้ยพ่อฉันรับแน่นอน ผมก็เพิ่งเคยเห็นเขาเล่นเนี่ยแหละครับ เฮ้ย เป็นเพื่อนกันยังไง ไม่เคยเห็นความสามารถของเพื่อนตัวเองเลยเหรอ อ๋อ ผมหมายถึงผมเพิ่งเคยเห็นเขาเล่นเพลงเนี้ยครับ อ๋อ อืม แล้วนี่ชื่ออะไรนะ เราชื่อปาล์มเธอชื่อแม็กกี้ใช่ปะเมื่อกี้เราได้ยินละ อืม โหดีจัง แอบสนใจเราปะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเร็วเนาะ
พุ่งแรงเหลือเกิน เก่งมากเลยหนึ่งเดียว สุดยอด มาเต้นให้กำลังใจเพื่อนกันหน่อยดีกว่า ผมเต้นไม่เป็นครับ เอ้ยเอาหน้าซัพพอร์ตเพื่อนกันหน่อย แค่โยกๆไปตามจังหวะเอง ผมเต้นไม่เป็นจริงๆครับ มาเดี๋ยวเราสอนเชื่อเรามายืนนี่ยืนนี่มาแบมือ จับเรางี้นะถอยหลัง ครับ มาก่อนขาถอยหลัง แล้วก็ซ้าย เดินหน้าเธอถอยหลังไป โอเค แล้วก็ขวาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้โอเคปะ โอเคครับ เอาให้เข้าจังหวะนะ ครับ ผมกลัวจะไปเหยียบเท้า ระวังนะ เดี๋ยวเจ็บได้ปะ ได้ครับได้ แต่ไม่พอใจ เฮ้ยเก่งออกไหนบอกเต้นไม่เป็นไง มาอีกรอบ เดี๋ยวต่อไปลองแบบยุบย่อไหม แม็กกี้เธอมันพราวๆมาก แหม พอมีผู้หญิงชวนเต้นรำมึงสดชื่นเลยนะ มีแซว มีแซว แล้วคุณหนึ่งจะมาเล่นเปียโนที่นี่จริงๆเหรอครับ ก็ถ้าเขารับ กูก็จะมาตอนกูว่างอ่ะ กูอยากทำให้ตัวเองเป็นประโยชน์บ้าง กูชอบเวลาที่เห็นคนอื่นมีความสุข แต่ผมว่าคุณหนึ่งก็ดูมีความสุขนะครับ เวลาที่ได้เล่นเปียโนอ่ะ นี่มึงสังเกตกูด้วยเหรอ นึกว่าสนใจแต่แม็กกี้ ผมก็ตั้งใจดูคุณหนึ่งอยู่ตลอดนะครับ มีการกินน้ำลายหนึ่งอึก เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยปาล์มแน่แล้วเหรอปาล์มระวัง คุณหนึ่งนี่ตำรวจ หายก่อนมึงปาล์มโอเคเปล่า ไม่เป็นไรครับ จุกนิดหน่อย โหทำตัวเป็นฮีโร่เกือบตายไหมเนี่ย ผมแค่ไม่ชอบเห็นคนถูกรังแกครับ โดยเฉพาะคนไม่มีทางสู้อะ ไอ้หนุ่มเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรครับลุง ผมขอบคุณมากเลยนะ อย่างนั้นลุงหมดตัวแน่เลย ว่าแต่ลุงขายอะไรเหรอครับ โรตีสายไหมครับ เคยกินไหม ไม่เคยครับ แต่อยากลอง งั้นผมเหมาหมดเลยนะ ไม่ต้อง เดี๋ยวลุงให้ฟรีเลย ถือเป็นค่าตอบแทน ไม่เป็นไรครับลุง ผมอยากช่วย ครับ ขอบคุณ ไอ้โจรนี่ก็เนาะขโมยเงินใครไม่ขโมยมาขโมยเงินโรตีใส่ใหม่ ขอโทษนะครับ โจรกระจอก ผมม้วนไม่ค่อยสวยเลยอะ แล้วมือมึงสะอาดเหรอ เพิ่งต่อยกับเขามาดิ สมัยก่อนน้องโรตีใส่ใหม่เขาจะขายเป็นรถเข็นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบม้วนๆแล้วก็ขายเดี๋ยวนี้หารถอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันต้องใส่แบบเนี้ยหายาก อร่อยอ่ะทำไมไม่เคยกินเลยอ่ะ คุณหนึ่งอยากกินอีกไหมครับ ถ้ากูขออีกสัก100 อัน มึงจะม้วนให้ไหม ได้ครับ ลุงม้วนให้ไหม ไม่เป็นไรครับ ช็อต ผมมีคน ฟิล ม้วน มาก ให้ละ เขามีคนม้วนให้แล้ว คุณหนึ่งอยากได้ไส้เยอะๆหรือน้อยๆครับ เอาแบบที่มึงกินอ่ะ เอาไหม ไม่เป็นไรครับคุณหนึ่ง ทำไม กินเป็นเพื่อนกูไม่ได้เหรอ
ำว่าเพื่อนนะอ่านแต่คำว่าเพื่อนนะเราเนี่ยฉันว่าแม็กกี้นี่ก็แพรวๆอะนะหนึ่งเดียวนี้แพรวๆกว่าเอาดี อร่อยไหม อร่อยครับ อย่าบอกกูบอกคุณลุง อร่อยครับคุณลุง ฟังอะไรอยู่อะ อะไรนะ ฟังอะไรอยู่ ฟังด้วยได้ไหม โห ฟังเพลงคลาสสิกซะด้วยรสนิยมดีอะเนี่ย ฟังไม่เฉยๆอ่ะเผื่อไปฝึกเล่นที่สโมสร กูได้งานที่มึงบอกให้กูไปสมัครแล้วนะ รู้แล้ว แม็กกี้โทรมาเล่าให้ฟังแล้วว่ามึงอะเล่นเก่งมากจนลุงกับป้าเนี่ยเขาชอบมันใหญ่เลยนะ ถ้างั้นไว้ว่างๆ ขอไปแจมด้วยนะ ก็ต้องขอบใจมึงด้วยที่ชวนกูไปทำงานเนี่ย จะได้หาอะไรใหม่ๆทำ เพราะกับกูอะชีวิตไม่น่าเบื่อหรอก มีสีสันขึ้นลงเป็นรถดนตรีเลย ไม่เชื่อใช่ไหมรอดูเฮ้อเล่นเป็นโน ๆเล่นเป็นคาแรคเตอร์หรือเล่นลีลาดจ๊ะ โอ้โห เป็นไง เล่นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ ไอ้ปาล์มมีอะไรเหรอ เปล่า พอดีมีคำถามเรื่องศัพท์ภาษาจีนอ่ะ นี่เบนประธานนักเรียน ส่วนนี้ไอ้ปาล์มเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาห้องกูอะ อ๋อ เคยเห็นแล้ว เด็กใหม่ ยินดีที่จะรู้จักนะครับเข้ามาใหม่อ่ะก็ปรับตัวยากหน่อยนะถ้ามีอะไรให้ช่วยอะก็บอกได้นะ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สโมสร ทำไมต้องทำหน้าไม่ถูกขี้หน้าขนาดนั้นนะ เขาคือใครครับคนหนึ่ง บอกแล้วไงเป็นประธานนักเรียน เป็นคนเดียวที่เข้ามาคุยดีกับกู แล้วก็เป็นคนที่ชวนกูเข้าไปทำงานที่สโมสรด้วย แล้วอย่างนี้เนี่ย เขาไว้ใจได้ใช่ไหมครับ ไว้ใจได้ กูว่ากูมองคนไม่ผิดหรอก มึงไม่ต้องมาระแวงแทนกู แล้วจะให้กูมาสอนคำศัพท์อะไรอ่ะเดี๋ยวสอนให้ เปล่าครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร พอดีผมแค่มาเช็คดูเฉยๆอะว่าคนหนึ่งมีปัญหาอะไรหรือเปล่า กลัวว่าไอ้นั่นน่ะ มันจะมารังแกคนหนึ่ง โอ้ยเขามาเป็นเพื่อนกู เขาไม่ได้แกล้งกู แทนที่จะให้กูมองคนในแง่ดีกลับทำให้กูกลัวคน เชิญครับคุณหนึ่ง เรารีบกลับบ้านกันดีกว่าครับ ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันที่บ้านก็ได้ครับ
งั้นเอาปาล์มไปด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวปาล์มมันกลับรถเมล์ได้ครับ เอาปาล์มกลับไปด้วยนี่แหละคำสั่งผม ปาล์ม ไปขึ้นรถ แต่ว่า ไม่มีแต่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ย ทั้งคู่เลย ต่อไปนี้มึงจะต้องไปกับโรงเรียนกูทุกวัน ไปขึ้นรถ ก็สงสัยว่าเขาเป็นใครมันถึงได้รถตู้คันเดียวกันคุณหนึ่งหลบครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะลุงนนท์ ไม่น่ามีอะไรครับ ที่เป็นอะไรมันแบบล็อกเป้าเหรอ แม่ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไปก่อนจ้ะ ไม่มีอะไรลูกนี่แค่อุบัติเหตุนิดหน่อยเองนะ แม่โกหกผมหรือเปล่า แม่มีอะไรแม่บอกให้หมดสิ ผมเป็นห่วง ก็แม่บอกแล้วว่าแม่ไม่เป็นอะไรไง นี่ลูกกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆเนี่ยนะลูกขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็ลงมากินข้าว เดี๋ยวให้ป้านิดเนี่ยเขาทำอะไรอร่อยๆให้ลูกทาน แม่บอกว่าอยากให้ผมโต ให้สืบทอดกิจการต่อจากพ่อ แต่แม่ที่ผมเป็นเด็กเนี่ยนะ มีปัญหาก็ไม่บอก คอยปกป้องตลอด อย่างเงี้ยผมคงจะพร้อมอะ ใจหนึ่งฉันก็อยากให้หนึ่งเดียวโตและแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองได้ แต่ฉันก็เป็นห่วงเขา กลัวว่าเขาจะสู้คนเดียวไม่ไหว ชานนท์เธอก็เห็นแล้วนี่ ฉันเพิ่งมาทำงานแทนคุณภพได้ไม่นาน มันก็เริ่มมีคนไม่พอใจฉันแล้ว ฉันคนเดียว ฉันไม่กลัวหรอกนะแต่ว่าลูกของฉันต้องไม่เป็นอะไร ปาล์มฉันฝากเธอดูแลหนึ่งเดียวให้ดี หนึ่งเดียวเขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคนอ่อนไหวเกิน มีแต่คนคอยจะมาเอาเปรียบเขา ฉันไม่รู้ว่า คนที่เข้ามาหาเขาเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ เธอต้องช่วยปกป้องเขา ทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันไว้ใจเธอได้ใช่ไหม ได้ครับคุณธัญญา ผมจะดูแลคุณหนึ่งเดียวให้ดีที่สุดครับ คำว่าเพื่อนต้องเป็นกันให้ได้ไม่ว่าเวลาสถานการณ์หรือสถานที่ใด เฮ้ยปาล์มกูมีอะไรจะบอกมึงอย่างนึงนะ ช่วงนี้เนี่ยมึงอาจจะเจอกูบ่อยหน่อย ยังไงก็ไว้ใจกูหน่อยแล้วกัน กูไม่ทำร้ายหนึ่งเดียวมันหรอก แล้วเวลามึงยิงอ่ะในหัวมึงคิดอะไรอยู่ ผมกำลังคิดว่าผมปกป้องใครสักคนอยู่ ตั้งแต่พ่อมึงตายไปเนี่ย โดนพวกแม่งเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะเว้ย กูกะแล้วต้องเป็นมึง ตัวอย่าง EP หน้าน่าสนใจกว่าทั้ง EP นี้นะฮะ
คือแบบความรู้สึกคือแล้วว่า EP เนี้ยค่อนข้างอย่าง EP เนี้ยค่อนข้างดำเนินเรื่องช้าไปนิดนึงนะครับผมคือเขาแต่ถามว่าโอเคไหมสำหรับเราโอเคนะมันไม่มีอะไรผิดเลยครับมันไม่มีอะไรแย่นะฮะสำหรับเราคือเขาสำหรับเรานะรู้สึกว่ามันเป็นการเซตอัพตัวละครเป็นการวางตัวละครนะฮะว่าตัวละครมันมีพื้นที่ของมันแบบไหนมันมีความรู้สึกของมันแบบไหนมันพอมันมีตัวปาล์มเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วอ่ะมันต้องปรับตัวเข้าหากันแบบไหนมันเป็นเรื่องแบบนั้นมากกว่าเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวละครปาล์มเข้ามาเนาะในจาก EP แล้วที่ยังไม่รู้จักกันเลยจนรู้จักกันใน EP นี้ไม่ได้เป็นเหมือนกับเป็นช่วงของการที่หนึ่งเดียวกับปาล์มเนี่ยต้องทำความรู้จักกันนะครับผมซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็กลายเป็นว่าเรื่องมันเลยค่อนข้างที่จะเล่าใช้เวลากับพาร์ท1 2 3ไปกับการเล่าความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวนี้ว่ามันเริ่มมีเป็นพัฒนาการจากคนที่เป็นเจ้านายลูกน้องค่อยๆมาเป็นแบบว่าเจ้านายอยากให้เป็นเพื่อนกันนะครับผมอย่างคุณหนึ่งเดียวเนี่ยอยากให้เป็นเพื่อนกันมากๆแต่สุดท้ายมันเป็นเพื่อนกันไม่ได้อยู่แล้วโดยบริบทเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเจ้านายลูกน้องเนี่ยเป็นเพื่อนกันยากนะฮะแต่ทีเนี้ยมันก็เหมือนกับโดนแกนบังคับไกลๆแหละว่าต้องให้เป็นลูกน้องกันนะครับต้องให้เป็นเพื่อนกันพอเป็นเพื่อนกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจริงๆใจลึกๆของปาล์มมันก็คงทำไม่ได้หรอกที่จะเป็นเพื่อนกันเนาะยังไงก็ยังเป็นทรีตเป็นเจ้านายอยู่ดีทีนี้เนี่ยพอมันก็เป็นเรื่องราวใน3 พาร์ทแรกเนี่ยเป็นเรื่องราวของการเซตอัพตัวละคร2ตัวนี้พร้อมๆกับเปิดโลกฝั่งโรงเรียนให้เราเห็นได้ใหญ่ขึ้นว่าในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะครับผมมีเพื่อนคนไหนบ้างกลุ่มไหนบ้างนะครับผมแล้วพฤติกรรมในโรงเรียนของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมรวมถึงตัวหนึ่งเดียวเนี่ยเขาเจออะไรในโรงเรียนบ้างก็เป็นการเปิดฝั่งโรงเรียนให้เห็นบ้างซึ่งเราคิดว่าเรื่องที่มันเป็นสเกลใหญ่ระดับแบบว่าครอบครัวที่เป็นเหมือนกับว่าจะมีใครมารอบทำร้ายเนี่ยยังไม่มาถึงตัวของหนึ่งเดียวนะครับน่าจะหลักๆไปที่แม่เขาก่อนแล้วซึ่งเรื่องไม่ได้เล่าไปฝั่งแม่เขาเรื่องโฟกัสที่ตัวหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าหนึ่งเดียวจะเจอสเกลของการที่โดนเพื่อนๆบูลลี่หรือเพื่อนๆแบบหมั่นไส้ในโรงเรียนก่อนนะฮะไปอีกสักหลาย EP เลยแหละจนกว่าที่จะเข้าสู่พาร์ทของการที่แบบว่าต้องไปบูระดับใหญ่ขึ้นที่เหมือนกับว่ามีคนที่จะปองร้ายและเอาชีวิตและน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะพอเลยรู้สึกว่าพอเห็นตัวอย่าง EP หน้าเลยค่อนข้างรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าการดู EP นี้นะฮะ EP นี้รู้สึกว่าถ้ามาเป็นจังหวะที่ตื่นเต้นและดีในช่วงพาร์ทสุดท้ายที่เหมือนกับว่ามีความตื่นเต้นจังหวะที่แบบว่าต้องแบบรู้สึกว่าแม่เขาจะเป็นอะไรขึ้นมาหรือจังหวะที่ตัวเบนมาเจอกับตัวของปาล์มอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอกันแล้วปาล์มรู้สึกว่าไม่ไว้ใจเบนทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นมาในการแสดงของน้องๆนะครับผมรวมถึงจังหวะที่เหมือนกับว่าประโยชน์เด็ดๆที่ตัวของหนึ่งเดียวคุยกับแม่อย่างเงี้ยที่เหมือนกับว่าคุณแม่เป็นแบบนี้แล้วถ้าสมมติแม่ต้องการให้เราสืบทอดกิจการต่อแล้วทำไมคุณแม่ถึงแบบทำแบบนี้กับเราทำไมคุณแม่ถึงไม่บอกความจริงทั้งหมดถึงไม่ต้องปกป้องเราแบบนี้อะไรแบบนั้นซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าพาร์ทสุดท้ายเป็นพาร์ทที่ดูน่าสนใจมากๆทีนี้พอพูดถึงความน่าสนใจแล้วทีนี้พอพูดถึงตัวรายละเอียดของนักแสดงแต่ละคนนะครับรวมถึงแบบว่าพาร์ทของแต่เรื่องราวของเขาแต่ละคนนะฮะสำหรับเราค่อนข้างชอบเรื่องราวของพวกเขานะฮะในเรื่องของการที่อย่างหนึ่งเดียวเนี่ยเป็นตัวละครที่คาแรคเตอร์ค่อนข้างชัดมากนะครับผมคาแรคเตอร์เป็นเหมือนกับคุณหนูที่เหมือนกับอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับผมไม่มีใครสนใจยิ่งแบบพ่อไม่อยู่แล้วเนี่ยเหมือนเขาก็ยิ่งโดนหมั่นไส้ขึ้นมาอีกเพราะว่าเขาเหมือนกับไม่มีคนปกป้องเขาทุกคนอาจจะกลัวความเป็นพ่อของเขานะครับผมแต่พอไม่มีพ่อแล้วเนี่ยเหมือนเขาก็เป็นตัวคนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบนะฮะมันเลยเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าแบบเขาเป็นคนที่ไม่ได้ตอบโต้ใครด้วยวิธีการที่รุนแรงด้วยแหละเขาเป็นเรื่องที่เขาเลือกที่จะจัดการด้วยการที่เขานิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเพราะคิดว่าเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็จะออกจากสังคมบ้าๆอยู่แล้วมีการแตะคำว่าเรื่องเซฟโซนนิดนึงว่าบางทีโรงเรียนไม่ใช่เซฟโซนของทุกคนนะฮะแล้วสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็เป็นตัวแทนของการแบบถูกบูลลี่ได้แหละเพราะว่าบางครั้งนะบางคนไม่อยากไปโรงเรียนเลยเพราะถูกบูลลี่ทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นโรงเรียนไม่ใช่เซฟโซนของทุกคนเพราะฉะนั้นหนึ่งเดียวรู้เรื่องนี้หนึ่งเดียวรู้สึกว่าโอเคงั้นใช้แค่ทนอยู่ไปให้มันจบไปแล้วเดี๋ยวฉันก็ออกจากที่นี่แหละแต่ความรุนแรงของมันก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนเราเห็นใน EP เนี่ยมีการกรีดกระเป๋ากันไปจนถึง EP หน้าที่มีการติดป้ายด่าว่าขี้โกงอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันคงจะหนักขึ้นเรื่อยๆโดยเขาใส่ซีนสำคัญมาซีนนึงที่เราได้เห็นว่าทำไมเพื่อนๆถึงต้องหมั่นไส้กันหนักขนาดนี้นอกจากแค่บ้านรวยนะฮะตอนแรกเรามีคำถามกันใน EP ก่อนว่าทำไมเพื่อนๆต้องแบบหมั่นไส้ว่าแค่บ้านรวยไม่ใช่หรอแต่มีมากกว่านั้นเช่นระเบียบต่างๆเนี่ยเขาก็เหมือนเขาอยู่เหนือระเบียบทุกอย่างเพราะว่าพ่อแบบแม่เป็นคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนโรงเรียนเนาะเป็นผู้บริจาคเงินก้อนใหญ่ให้กับโรงเรียนกลายว่าพอเขามาสายเนี่ยก็ไม่ผิดแต่คนอื่นเนี่ยกับผิดนะฮะแค่นี้ก็เป็นเรื่องหมั่นไส้สำหรับวัยรุ่นได้แล้วเนาะส่วนเราสึกว่าตรงนี้มันทำให้เรื่องมันค่อนข้างเด่นชัดมากขึ้นว่าทำไมเพื่อนๆถึงหมั่นไส้ทำไมเพื่อนๆถึงเกลียดตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเป็นพาร์ทที่หนึ่งเดียวเหมือนกับว่าถ้าคุณจะเป็นคนที่จะไปปกครองหรือดูแลกิจการได้คุณต้องจัดการกับตัวเองให้ได้ในบริบทของแค่ที่เล็กๆอย่างโรงเรียนให้ได้ก่อนซึ่งสำหรับเรานะ EP ต่อไปคงจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองแหละว่าเขาจะจัดการกับปัญหาในโรงเรียนยังไงนะครับผมก่อนที่จะสเกลอัพไปเจอกับปัญหาใหญ่ๆที่อยู่ข้างนอก
ทีนี้พอพาร์ทของปาเนี่ยปาถูกส่งเข้ามาเพื่อจะดูแลคนหนึ่งเดียวเนาะแบบในฐานะเจ้านายกับลูกน้องอะไรเงี้ยแต่อีพีเนี่ยก็ถูกเกลี้ยกล่อมถูกให้เหมือนกับว่ามาเป็นเพื่อนกันเถอะแค่กินข้าวบนโต๊ะเดียวกันนะครับผมไปอุตส่าห์ไปขอคุณแม่มานะว่าให้แบบปาสามารถจะว่ายน้ำได้ในสระอะไรอย่างเงี้ยก็ทำทุกอย่างแหละเพื่อจะให้เหมือนกับว่าปาล์มเป็นเพื่อนของตัวเองให้มากที่สุดแม้กระทั่งสั่งปาล์มนะครับซึ่งก็ขัดแย้งกันบ้างเนาะบอกว่าไม่ให้เป็นเจ้านายลูกน้องแต่ก็สั่งให้ปาล์มมาเป็นเพื่อนของตัวเองนะครับผมก็จะมีความขัดแย้งกันนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้คือเขารู้สึกคือหนึ่งเดียวเขาเป็นคนที่โหยหาความเป็นเพื่อนอยู่พอสมควรนะโหยหาคนที่จะไว้ใจได้โหยหาคนที่อยู่ใกล้ๆเนื่องจากตัวละครตัวเนี้ยด้วยความที่เป็นหนึ่งเดียวอ่ะมันไม่สามารถจะไว้ใจใครได้เลยทันที่ผ่านมามันการจะเปิดใจกับใครสักคนมันยากมากแต่พอเขารู้ว่าคนเนี้ยเป็นลูกของคุณชานนท์เป็นลูกของคนที่ต้องดูแลเขาแน่นอนเป็นลูกของคนที่ต้องรักเขาแน่นอนเป็นลูกของคนที่เขาไว้ใจได้เพราะฉะนั้นเขาสึกว่าเขาสามารถเปิดใจได้ง่ายกับคนนี้มากกว่าเพราะคนนี้อยู่ใกล้เขามากกว่าทีนี้เขาเลยอยากให้จะมีคนนี้เป็นเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าการจะเป็นลูกน้องไงเพราะเขาไม่มีเพื่อนเลยมันเหมือนคนมันเหงาเนาะแม่ก็ต้องทำงานนะครับคุณพ่อเสียไปแล้วเนาะตัวเองเหมือนอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่โตมันเหมือนกับแบบบางทีเราอยากจะอยู่แค่พื้นที่เล็กๆของเราอะแต่บ้านมันใหญ่ซะเหลือเกินจนรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกเหงาขึ้นไปอีกแต่พอได้ใครสักคนมาอยู่ใกล้ๆมันก็รู้สึกว่ามันก็หายหรือคลายความเหงานั้นไปโดยมีแบบว่าปาเข้ามาอยู่ใกล้ๆมันรู้สึกว่าตอนนี้ตัวละครของหนึ่งเดียวอะเลยต้องการทรีตปาเป็นเหมือนคนที่ใกล้ตัวที่สุดต้องการจะเก็บปาไว้ให้อยู่ใกล้ตัวเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจได้แล้วก็อยากจะเก็บไว้ให้เป็นเพื่อนทีเนี้ยพอเวลาปาไปอยู่กับคนอื่นอย่างเช่นปาไปเต้นรำกับแม็กกี้นู่นนี่นั่นน่ะมันจะเกิดความที่หนึ่งเดียวรู้สึกแบบไม่พอใจเลยน้อยๆในความคิดนะความรู้สึกของเรานะอาจจะยังไม่เรียกว่าหึงเพราะยังไม่ใช่ความชอบแต่มันคือความรู้สึกแบบฉันห่วงของคนของฉันน่ะฉันอยากจะให้คนของฉันอยู่กับฉันตลอดเวลาฉันอยากให้คนของฉันทรีตฉันตลอดเวลาฉันอยากให้คนของฉันเป็นเพื่อนของฉันมันเหมือนเด็กเพิ่งเคยมีเพื่อนน่ะเด็กที่เหงามาตลอดที่วันนี้มีเพื่อนแล้วอ่ะมันก็จะห่วงคนที่เรารู้สึกว่าสนิทกับเราแบบเสมออะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเขาก็มีอะไรอารมณ์แบบนั้นแหละเล็กๆน้อยๆออกมาตอนที่จังหวะที่ปาไปเต้นรำกับแม็กกี้ทีนี้เนี่ยส่วนเบนเนี่ยเข้ามาหาตัวเขาอ่ะเบนก็เป็นคนที่รู้สึกว่าน่าจะไว้ใจได้นะครับผมเขาเข้ามาด้วยแบบไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่เราไม่แน่ใจว่าเรื่องตอนหลังมันจะพลิกหรือเปล่านะเป็นหวังผลประโยชน์แล้วก็พอเข้ามาถึงเนี่ยความรู้สึกว่าเขาก็ตอนแรกจะไม่ trust ไม่เชื่อใจในตัวเบนนะฮะแต่พอเบนแบบพูดออกไปอะไรแบบนั้นซึ่งแบบตัดพอเขารู้สึกว่าโอเคงั้นเขาก็อาจจะผิดไปก็ได้ยอมที่จะเชื่อใจเบนมากขึ้นอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งเบนเขาก็แนะนำไปหาสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับผมแบบว่าให้เป็นอาสาเล่นดนตรีอะไรแบบนี้สำหรับเรานะเขาก็หนึ่งเดียวต้องมองว่าแบบโอเคคนเนี้ยไว้ใจได้ทีเนี้ยคนที่ดูเหมือนจะไม่โอเคกับสิ่งที่เวลาเบนทำกับหนึ่งเดียวก็คือชอปเปอร์รู้สึกว่าชอปเปอร์น่าจะเป็นคนที่ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างชัดนะฮะอาจจะเป็นตัวละครที่อาจจะเคยแอบชอบเบนมาอยู่แล้วหรือว่าแอบมองเบนมาอยู่แล้วรู้สึกว่าพอเบนไปอยู่กับลูกพี่ลูกน้องของตัวเองอะเรารู้สึกว่าไม่โอเครู้สึกว่าเรากำลังจะสูญเสียเขาไปเรารู้สึกว่าเรากำลังจะเหมือนกับแบบแอบชอบมาตลอดเนาะแต่คนแอบชอบเราอาจจะไปชอบคนหนึ่งเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เห็นได้ชัดมากจากสายตาของเบนมันแผ่วพราวมากดูว่าเขารู้เลยว่าเบนเนี่ยค่อนข้างจะปรับปลื้มตัวหนึ่งเดียวพอสมควรแล้วค่อนข้างจะชอบหนึ่งเดียวพอสมควรนะฮะนั้นชอปเปอร์ก็รู้สึกว่าโอเคฉันไม่กังวลในประเด็นนี้ก็เลยมาถามประโยชน์ที่มันไม่ควรถามหรอกแต่ก็ไปถามแบบเหมือนกับแบบแกเข้ามาเพื่อผลประโยชน์อะไรทั้งที่จริงลึกๆอ่ะไม่อยากจะถามคำถามนั้นหรอกนะแต่เหมือนกับไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรไงก็เลยพูดไปสิ่งที่โพร่งออกไปนั่นคือแบบว่าเธอมาเป็นเพื่อนหนึ่งเดียวอะต้องการผลประโยชน์อะไรจากหนึ่งเดียวหรือเปล่านู่นนี่นั่นหวังลึกๆนะสำหรับเรานะรู้สึกว่าเขาอาจจะหวังลึกๆว่าแกอย่าเป็นเพื่อนกันหนึ่งเดียวเลยหนึ่งเดียวมีเรื่องนู่นเรื่องนี้ย้ายแกไปอยู่กับตัวคนเดียวดีกว่าเขาต้องการจะผลักตัวของเบนออกไปแต่การคำถามนั้นมันกลายเป็นคำถามสองแง่สองงามในเมื่อเบนน่ะเขาเล่ามาตลอดว่าเขารู้สึกดีกับตัวของหนึ่งเดียวยังไงทำไมเขาต้องชอบหนึ่งเดียวทำไมรู้สึกว่าหนึ่งเดียวทำไมเป็นคนที่แบบไม่เหมือนใครเนาะคนอื่นทำร้ายเขาขนาดไหนเขาก็ไม่ตอบโต้หรือว่าเขาจะยึดทุกอย่างในโรงเรียนนี้เป็นของเขาก็ได้จะเป็นขึ้นไปจุดสูงสุดเหมือน F4 เหมือนแบบว่าฉันเป็นเจ้าเลยนี้เขาก็ทำได้แต่เขาก็ไม่ทำงั้นเด็กคนนี้มีความพิเศษอะไรบางอย่างทำให้ตัวเบนเขารู้สึกว่าเขาชอบมันก็เลยไปขัดตากับชอปเปอร์หนึ่งที่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะก็รู้สึกมีความหงุดหงิดก็เลยพูดประโยชน์ที่ไม่ดีใส่กับตัวเบนไปซึ่งชอปเปอร์ถามว่าเป็นคนโอเคไหมสำหรับเราว่าเป็นคนโอเคนะดูสิ่งที่เขาพูดกับพ่อคือเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันในวิธีการของพ่อเขานะฮะที่ทำต่อแบบว่าเหมือนกับลูกหนี้หรือทำกับอะไรก็ตามหรือจะวางแผนฆ่าคนในครอบครัวนี้อย่างเงี้ยเขาสึกว่ามันก็ไม่โอเคกับสิ่งที่พ่อเขาทำเพราะเขาสึกว่าพ่อต้องการอำนาจต่างๆมาซึ่งเขาไม่ต้องการแล้วพ่อก็ต้องการบังคับให้เขาได้สิ่งที่พ่อสร้างมาหรือพ่อต้องการจะได้เป็นของตัวเองเลยยกให้กับเขาซึ่งมันเหมือนกับ
บางทีเราไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครเราไม่ต้องการจะมีเรื่องกับใครเราไม่ต้องการจะเป็นศัตรูกับใครนะฮะแต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่อย่างพ่อตัวเองมันถูกกดมาแบบเนี้ยมันก็จะลำบากใจเหมือนกันนะที่ตัวเองจะแบบว่าตัดสินใจยังไงต่อไปในอนาคตอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเป้าหมายมันถูกตีกรอบเอาไว้แล้วความฝันก็ถูกตีกรอบไว้แล้วมันเหมือนกับถูกสร้างอาณาจักรอะไรบางอย่างมาเพื่อจะรอให้แกขึ้นมาดูแลซึ่งฉันไม่ต้องการเป็นแบบนั้นตรงนี้คือความลำบากของตัวละครตัวนี้นะครับว่าชอปเปอร์จะทำยังไงต่อไปถ้ามันรู้ความจริงถ้าทุกอย่างว่าพ่ออาจจะเป็นคนที่จะสั่งฆ่าตระกูลนี้หรือสั่งฆ่าตัวของหนึ่งเดียวก็ได้ชอปเปอร์จะเลือกอยู่ข้างหนึ่งเดียวหรือชอปเปอร์จะอยู่เลือกข้างพ่อนะฮะตัวนี้เป็นตัวละครที่มีมิติและเขียนได้ให้มันน่าสนใจได้อีกในอนาคตนะฮะต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็สำหรับเรานะขัดอยู่อันนึงคือขัดเรื่องของพี่นัท ศักดาธรเป็นพ่อของชอปเปอร์จังหวะที่พี่นัทคุยกับชอปเปอร์เขารู้สึกคือเราเหมือนไม่เหมือนพ่อคุยกับลูกอะมันเหมือนอารมณ์เหมือนกับพี่คุยกับน้องมากกว่าหรือมันแบบว่าคนที่แบบเขานับถือเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่ามาเตือนน้องอะไรเงี้ยมากกว่าจะเป็นเหมือนพ่อกับลูกคุยกันตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าขัดนิดนึงอาจจะเพราะว่าพี่นัทหน้าเด็กไปหรือพี่นัทแบบยังดูไม่แบบจะเป็นพ่อได้อันนี้เราไม่แน่ใจนะฮะแต่พอมันดูแล้วมันดูแบบเป็นพี่ชายมากกว่าตรงนี้นิดนึงทีนี้มาพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมที่เป็นความรักหลักของเรื่องละกันก็คือความรักของตัวหนึ่งเดียวกับปาล์มเนาะความรัก EP เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นการพัฒนาอะไรมากเท่าที่ควรนะครับมันยังแบบเป็นความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนหรือการเป็นคนใกล้ตัวกันมากกว่าเราเริ่มเห็นการที่เข้าใจอีกคนนึงมากขึ้นนะครับผมจะเห็นว่าตัวละครอย่างหนึ่งเดียวจะเริ่มสังเกตปาล์มในทุกๆกริยาหรือการกระทำต่างๆนะครับผมเราจะรู้ว่าปาล์มชอบอะไรหรือมองว่าปาล์มเป็นคนแบบไหนเห็นปาล์มชอบว่ายน้ำก็อยากจะเปิดพื้นที่ว่ายน้ำให้เขานู่นนี่นั่นเหมือนกับขณะเดียวกันเนี่ยตัวของปาล์มเองก็สังเกตหนึ่งเดียวเหมือนกันโมเมนต์ที่ดูเป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆโมเมนต์นึงแล้วเป็นแบบเบสซีนก็คือโมเมนต์ที่เหมือนกับเห็นหนึ่งเดียวดิเปียโนและปาล์มเหมือนกับฉันไม่เคยเห็นคนแบบนี้แบบเคยเห็นฉากนี้มาก่อนเลยฉันไม่คิดว่าคนหนึ่งจะทำแบบนี้ได้เหมือนตกเข้าไปในภวังค์อาจจะตกหลุมรักหนึ่งเดียวในจังหวะนั้นเลยก็ได้นะครับผมเขารู้สึกเป็นแบบนั้นขณะที่เดียวกันเนี่ยหนึ่งเดียวก็ไม่ได้มันเหมือนกับค่อยๆอยากจะให้ปาล์มอยู่ในชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมองไปทางไหนก็รู้สึกว่ามีแต่ปาล์มนะครับผมแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยปาล์มกลัวปาล์มจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับมันค่อยๆก่อตัวอันเนี้ยมันเกิดจากความที่อยากจะมีเพื่อนแหละแต่มันค่อยๆก่อตัวไปแบบว่ารูปแบบที่มันแตกต่างกันไปเรื่อยๆโดยจังหวะที่แบบว่ามีปาล์มมาคอยปกป้องหรือโปรเทคเขาอะความรู้สึกคือเรารู้สึกว่าสายตาที่น้องภูวินเล่นออกมาเหมือนกับว่าหนึ่งเดียวตัวเล็กลงเยอะเลยอะตัวเล็กลงไปเลยความรู้สึกคือฉันมีคนปกป้องแล้วฉันมีคนที่แบบมาดูแลฉันได้แล้วอะไรแบบนั้นเราเลยคิดว่าพอมาทำฉากอะไรแบบนี้ขึ้นมาเราคิดว่ามันจะปูไปสู่ EP หน้าที่หนึ่งเดียวจะเริ่มสังเกตหรือว่าอาจจะเริ่มชอบด้วยซ้ำมั้งกับตัวละครของปาล์มมากยิ่งขึ้นนะครับผมต้องรอดู EP หน้าหน่อยว่าเขาจะเล่าแบบไหนสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่เป็นเลิฟไลน์ชัดๆเขาไม่ได้ใส่ความรักตูมตามลงมาไม่มีฉากเลิฟซีนใดๆนะครับผมเป็นแค่ความรู้สึกของตัวละครล้วนแล้วก็ปนดราม่าด้วยนะฮะแต่เขาสำหรับเราคือในสายที่แบบพอเรามองเฉพาะโฟกัสที่ความรักของตัวละครหลักทั้งคู่เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแบบมันมีอะไรกลิ่นอายจางๆที่เริ่มเห็นเกี่ยวกับความรักของตัวละครนะครับว่ามันก็โผล่มาทีละนิดคิดว่าเดี๋ยวเราคงเห็นแบบชัดมากขึ้นใน EP ต่อๆไปนะโอเคแล้วก็ชอบความเก็บความเป็นวินเทจต่างๆมาผสมกับความสมัยใหม่ได้ดีนะครับในเรื่องอย่างแบบชอบมากที่รถเข็นสายใหม่อ่ะคือแบบรถแบบนี้คงเห็นขายยากแล้วว่าปกติสายใหม่ก็คือขายเป็นถุงๆเนาะแล้วไปแพ็คกันเองแต่มันจะมีเหมือนกับคนที่มาช่วยเรารถเข็นพวกนี้มันจะเหมือนกับเป็นตู้วางอยู่ข้างหลังเหมือนจักรยานแบบนี้ฮะแล้วก็จะมีแบบตู้เก็บสายใหม่เอาไว้แล้วพวกคุณลุงคุณป้าที่ขับรถแบบนี้ก็จะแบบมีมาห่อสายไหมแบบขายแล้วเป็นห่อเป็นม้วนๆคือตอนนี้มันขายไปซื้อเป็นแพ็คมันแพงเนาะ30 บาท50 บาท100 บาทอย่างเงี้ยนี่มาขายเป็นม้วนละ5 บาทอะไรเงี้ยมาห่อให้เรารถแบบนี้หาไม่ได้แล้วหายากแล้วในสมัยนี้นะคะไม่แน่ใจแบบอาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่คือแบบชอบที่เหมือนกับเอาอะไรแบบนี้เข้ามาอยู่ในเรื่องใน ปัจจุบันด้วยให้รู้สึกว่ามันจะมีความเป็นอดีตปนอยู่บ้างมีความเป็นวินเทจปนอยู่บ้างอย่างเงี้ยชอบเหมือนกันมันเป็นลายเซ็นของพี่โจโจ้นะคะที่จะใส่อะไรแบบนี้เข้ามาในตัวเนื้อเรื่องรวมถึงการเกรดสีคือแบบแล้วว่าเกรดสีแบบนี้จะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบถ้าชอบเลยไม่ชอบคือไม่ชอบเลยนะครับผมมันเป็นเกรดสีที่เกรดสีหมายความว่าอะไรหมายถึงว่าสีภาพของเรื่องอ่ะมันจะเป็นโทนอุ่นๆโทนเยลโล่โทนแบบออกเหลืองอะไรเงี้ยเหลืองไปหมดนะครับผมรู้สึกคือแบบแม้อยากจะเห็นฟ้าใสก็เห็นเป็นฟ้าเหลืองมันไม่มีอะไรแบบดูสดใสเลยนะครับผมมันดูอึมดูครึมๆนะครับแล้วก็ดูแบบมันดูเหลืองอ่ะมันพูดไม่ถูกมันดูเหมือนกับแบบความให้ดูหน้าตัวละครมันดูช้ำๆไปบ้างนะครับผมสำหรับเรานะความรู้สึกนะมันทำให้
ดูตัวละครมันดูไม่โดดเด่นแล้วมันก็ดูเป็นแบบว่ามันกลืนไปกับสีของภาพพอสมควรแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเป็นสไตล์ของพี่โจโจ้ที่เขาอยากจะเก็บความเป็นวินเทจอะไรบางอย่างเอาไว้ในงานของภาพของเขาอะนะฮะถามว่าทำได้ไหมทำได้นะมันจะดูแบบดูเก่าตลอดเวลามันดูซิเปียมันดูแบบว่ามีความเป็นแบบย้อนยุคตลอดเวลาทั้งที่จริงไม่ใช่มันอยู่ในปัจจุบันไงตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเกรดสีมันดูเหลืองเกินไปนิดนึงตรงนี้นิดนึงนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงประเด็นหนึ่งอีกชอบคือการเอาภาษาจีนมาใช้นะครับผมเรารู้สึกภาษาจีนเป็นสิ่งที่ต้องใช้นะครับนี่ก็คืออาจารย์หมดแล้วนะครับลืมไปหมดแล้วคือถ้าไม่ใช้มันจะจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็พูดถึงการแบบมีคลาสเรียนภาษาจีนนะครับมีการใช้คำว่าเผิงอยู่ EP ก่อนก็ใช้ภาษาจีนเหมือนกันที่ใช้ว่าหนึ่งเดียวไหมความรู้สึกคือเขากำลังใช้ภาษาจีนในการเล่าเรื่องแต่ละ EP แต่เรารู้สึกเป็นเสน่ห์นะมันไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ในวงการที่เป็นซีรีส์วายเท่าไหร่ที่จะเอาเรื่องของ language หรือภาษามาเกี่ยวข้องในเรื่องของภาษาที่3อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ถือว่าน่าประทับใจรู้สึกว่าเอามาใช้แล้วมันดูแบบไม่ใช่เอามาใช้แค่เอามาใช้แล้วรู้สึกมันมีความหมายในการเล่าเรื่องด้วยในแต่ละ EP ด้วยอะไรแบบนี้โอเคก็ต้องรอดูต่อไปแหละครับผมส่วนเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับเราก็คือว่าโอเคมากๆแล้วก็ดูแล้วมันก็โอเคนะครับผมรู้สึกว่าดูแล้วมันมีอะไรให้รอลุ้นดีมีอะไรให้ติดตามดีอยากจะรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาจะทำยังไงเมื่อเจอสถานการณ์ที่มันใหญ่ขึ้นต้องปกป้องตัวเองจะปกป้องยังไงนะครับผมครอบครัวของเขาก็สำคัญเหมือนกันแล้วตัวหนึ่งเดียวเขาจะทำยังไงในเมื่อเขายังเด็กอยู่เลยนะฮะแล้วคุณอาเขาจะทำเขาแบบไหนจะมาจัดการเขาแบบไหนมันก็ต้องน่าลุ้นต่อไปนะฮะความรู้สึกคือมีหลายๆเรื่องให้ลุ้นมากๆในเรื่องนี้นะแต่ความเท่ของแบบปอนนี่คือเท่มากในลุคของปาล์มเขารู้สึกคือแบบโอ้โหเป็นคนปกป้องได้จริงๆเป็น protector ได้อะเป็นคนรู้สึกว่าคอยหูตาและแวดระวังต่างๆนานารู้สึกจัดเต็มมากๆถือว่าคุณได้แบบมือขวาที่ดีนะครับหนึ่งเดียวดูแลปกป้องไว้ให้ดีโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็อีกอย่างนึงที่อยากพูดคือเรื่องของความเหงาสิ่งที่ทำให้ความเหงาของตัวละครของไอ้หนึ่งเดียวมันดูเยอะขึ้นไปอีกคือบ้านนะฮะบ้านเนี่ยมันดูครึมมันดูแบบวังเวงอยู่นะครับพอสมควรแล้วมีแบบบึงมีบ่อมีสระอะไรอยู่หลังบ้านด้วยที่ทำให้วังเวงขึ้นมาอีกนะฮะก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งคฤหาสน์อะไรแบบเนี้ยมันไม่มีความสุขนะครับการที่เราได้มันครอบครองแต่มันกลับทำให้รู้สึกว่าเราเป็นความทุกข์ด้วยซ้ำที่ต้องอยู่กับมันให้ได้นะฮะถ้าสมมติเราไม่ชอบก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อตอนนี้แบบว่ายังไม่อยากจะเดาเรื่องไปมากนะครับว่าเป็นยังไงที่แน่คือเราคิดว่าเรื่องของเกี่ยวกับคนน่ะเยอะพอสมควรแน่นอนนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็นแบบแม่คุณชายนนท์มันต้องมีความลับลงคนในกันอีกที่มันยังไม่ได้เล่านะครับผมต้องรอดูว่าจะเล่ามาแบบไหนประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย